ไปยังวัดต่างๆไม่ลงเรือก็กลับมาที่มาเจอยืนตรงนี้ได้ค่ะมีใครขึ้นเรือไหมคะเรือฟรีค่ะมีไหมคะยกมือให้หน่อยค่ะมีไหมคะเป็นกาบ่เป็นกาเป็นคนเดียวเยี่ยมขอกินก่อนได้ไหมtrên thầy mình chọnตักแล้วเหรอพี่ตักอ่ะตักได้แล้วเหรอđang có gì mà còn gì gì quá rồi lòi cái đôi
Thank you.